เจอรถรอครับผมนี่ล็อกจริงจบยังร้องอ่ะโอ้โหเอ้ารู้จักผมด้วยเหรอเนี่ยงานนี้โหยตะลุมเลยครับเนี่ยไปสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนเมื่อกี้รถเสียโล้นครับแต่ก่อนวิ่งกับทีมงานเสียสันนะครับปีนี้ย้ายทีมงานแล้วโอ้โหบ่อลึกมากเลยโอ้โหลึกจริงครับผมเข้ามาในป่าเนี่ยลึกมากเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าทีมงานไหนครับ เจอกันที่บ่อเลยครับเอาละครับมาถึงแล้วครับทางออกหนืดๆเลยครับนี่มาร์คไฟเดี๋ยวขอจอดตรงนี้แล้วกันนะเกะกะเขาหรือเปล่านี่โรบอคอปคันนี้คุ้นๆครับอ่ะลอกนากันนี้รถไขวะโรบอคอปโอ้ทีมงานพอนำนาจครับไม่ได้เจอกันนานเลยครับทีมงานนี้ไปไหวเปล่าหยอกรถใหม่หรือเปล่าเนี่ย4HK นะนี่โรบอคอป 4HK ครับสบายครับผมสวัสดีครับโอ้เสียยุทธมาเก็บค่าคุ้มครองครับ วิ่งไกลเลยทางเข้ามาอย่างลึกเนาะโลกนาสวยมากเลยเข้ามาลึกมากครับวิ่งไกลวิ่งกี่คันนี่ฮะ7 คันเอามาแล้วครับลุยอย่างเดียวเจ้าร็อกอยู่กับเจ้ามาร์คไฟครับ SK 120-1ขีด 2ตัวนี้เป็นขีด 2นะครับไฟฟ้าเต็มสมัยแต่ก่อนโอ้สวยมากครับโลเรียกอะไรโฮลิคอปเตอร์ผมตลบเลยครับไวมากครับไฟฟ้าเต็มเลยครับคันนี้ไม่พออีก
รอเด็กก็หันไปจะเอพอดีตกใจหมดเลยมารถรอบ้านเดือฝุ่นเต็มครับโอ้โหครับ ต้องอยู่ฝั่งนี้ครับโอ้อยู่ฝั่งนู้นไม่ไหวเลยแจ๋วเลยครับฝั่งนี้ลมไปฝั่งนู้นทีมงานนี้เขามีแมคโคร3 คันนะมีเดโกบีมีมาร์คซีด้วยคันหนึ่งครับรู้สึกว่าจะขายอยู่นะมาร์คซี120แล้วก็มีรุ่น11คันหนึ่งครับโอ้ดูครับปุ่มอาร์มไวมากครับตักไม่แพ้104เลยครับคันนี้ไปแบบนี้นี่ชาวบ้านนี่ซื้อไม่อั้นครับดินแบบนี้มีรถมาครับเบรกก่อนไปคันต่อไปครับเจ้าหน้ายักษ์Neo 8C ครับผม82ตรงไหนอ่ะฝั่งไหนอ่ะอ๋อฝั่งนี้เหรอลอกหน้าได้เสมอมากครับฝีมือนะครับสมัยผมหัดลอกใหม่ๆก็โอ้เป็นหลุมเป็นบ่อสูงต่ำหัดขับใหม่ๆ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นลงแล้วนะครับ เริ่มเย็นลงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูว่า รถคันนี้จะ
ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่ค่อยได้ขับแล้วถ้าขับประจำมันก็โอเคอยู่ไปอากาศหนาวครับนี่ต้องมีไม้ครับไว้จุดไฟพิงครับแต่ว่ามันจะเริ่มร้อนแล้วแหละนะครับหนาวแป๊บเดียวชอบกันไหมครับรุ่นนี้ครับหัวคอปเตอร์ใครยังใช้รุ่นนี้อยู่ครับคอมเมนต์มาหน่อยใช้ดีหรือเปล่ามีปัญหาอะไรจุกจิกไหมรุ่นนี้ปัญหาของเขาก็น่าจะอยู่ที่ระบบไฟแหละรุ่นนี้นะครับถ้ามันรวนแล้วก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเลยแหละเป็นรุ่นที่มีเครื่องยนต์อยู่ด้านข้างนะครับ CBG Isuzu CBG อ๋อแป๊บเดียวครับไม่ต่างอะไรกับ104วันนี้รถยังมาไม่ครบนะครับถ้าครบนี่โอ้ประมาณสัก10-15 คันครับรถใหม่ปูไหนอ้าวโอ้ดีครับที่อากาศไม่ร้อนนะครับแอร์เสียซะด้วย แล้วก็โชคดีที่ลมไปฝั่งนู้นคนขับก็ไม่ต้องรับฝุ่นครับโอ้ตัวนี้เหมือนปุกกี้104เลยไม่ใช่
ไปอู้หลุมแหนบลั่นเลยครับเอามาแล้วครับสุดหล่อเจ้าร็อกเสียโลนบางฝุ่นโหด ดูข้างล่างเสมอกระบะเลยแล้วรอจัดครับคันนี้ยังรอแบบยังรอเหมือนเดิมอ่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงของฝุ่นล้างไหมวิ่งไกลไหมวิ่งไกลไหมสบายดีไหมโมบีมือรถไฟกี่เนาะเตะเสะบางฝุ่นต่อหน่อยบางฝุ่นต่อหน่อยโอ้ต่อเอากิมเต้นปล่อยนะเต้าตะบัดสูงไม่พอต้องต่อเอายังไงรถแรงรอไม่เกรงใจใคร ฮีโน่เรนเจอร์เฮ้ยไม่ใช่ อีซูซูครับตายเอาละครับคลิปนี้ก็บายบายกับเจ้า SK 120-2ครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูรุ่น11บ้างครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ